การวิเคราะห์เนื้อหาหรือ Content Analysis เป็นการทำให้ข้อมูลที่เป็นถ้อยคำข้อความเอกสารหรืออาจจะเป็นรูปแบบอื่นเช่นรูปภาพละครเพลงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้สื่อความหมายออกมาตามวัตถุประสงค์ในการวิเคราะห์โดยทั่วไปการวิเคราะห์เนื้อหามีวัตถุประสงค์หลัก3ประการคือเพื่อหาข้อสรุปของข้อมูลเพื่อหารูปแบบหรือหาความสัมพันธ์ภายในข้อมูลนั้นและเพื่อหารูปแบบหรือหาความสัมพันธ์กับแหล่งอ้างอิงภายนอกวิธีการวิเคราะห์เนื้อหามี2ขั้นตอนคือขั้นที่1การแปลภาษาเป็นข้อมูลและขั้นที่2การแปลข้อมูลเป็นตัวเลขซึ่งแต่ละขั้นมีรายละเอียดในการดำเนินการดังนี้ค่ะขั้นที่1การแปลภาษาเป็นข้อมูลการแปลภาษาเป็นข้อมูลนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อผู้วิเคราะห์จับประเด็นที่ซ่อนอยู่ในเนื้อหาสาระได้อย่างชัดเจนจากนั้นจึงแยกเนื้อหาสาระออกมาเป็นส่วนย่อยๆการแยกเนื้อหาออกเป็นส่วนย่อยๆมีหลายแบบเช่นการแยกเป็นกลุ่มตามเนื้อหาหรือตัวแปรเช่นลักษณะครูดีแยกเป็นกลุ่มความสามารถในการสอนและกลุ่มคุณธรรมจริยธรรมเป็นต้นหรือแยกเป็นสายหรือเชนมักใช้กับข้อมูลที่มีลำดับเวลาหรือระดับความสำคัญเช่นเนื้อหาสาระที่เกิดขึ้นในอดีตปัจจุบันและอนาคตนำมาจัดเรียงลำดับเป็นเส้นสายเดียวกันหรือเนื้อหาสาระที่มีระดับความรุนแรงต่างๆกันก็นำมาเรียงลำดับตามความรุนแรงจากมากไปจนถึงน้อยเป็นต้นแยกตามมิติอาจมีมิติเดียวหรือมากกว่า1มิติเช่นจัดกลุ่มตัวแปรบุคลิกของนักเรียนเป็น4แบบก็จะได้4มิติหรือจัดทำเป็นกิ่งก้านต้นไม้หรือทรีเป็นการจัดระเบียบแยกแตกออกเป็นแขนงย่อยๆเหมือนรากต้นไม้เช่นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของเครือญาติขั้นที่2การแปลข้อมูลเป็นตัวเลขหลังจากที่วิเคราะห์เนื้อหาออกมาเป็นส่วนย่อยๆแล้วการแปลข้อมูลจากส่วนย่อยเป็นตัวเลขก็สามารถทำได้คือแปลเป็นจำนวนหรือความถี่กับการแปลเป็นค่าคะแนนแล้ววิเคราะห์จำนวนหรือค่าคะแนนด้วยวิธีการทางสถิติต่อไปความเชื่อถือได้ของผลการวิเคราะห์เนื้อหาเนื่องจากการวิเคราะห์เนื้อหามักอิงกับความสามารถหรือความคิดของผู้วิเคราะห์เป็นอย่างมากผลการวิเคราะห์เนื้อหาในเรื่องเดียวกันแต่ต่างคนต่างวิเคราะห์มักจะให้คำตอบที่แตกต่างกันผลการวิเคราะห์ที่ได้มาจากความคลาดเคลื่อนหลายอย่างเช่นลักษณะและความสามารถของผู้วิเคราะห์ความสมบูรณ์ของข้อมูลวิธีการวิเคราะห์และการรายงานผลการวิเคราะห์ซึ่งความเชื่อถือได้ของผลการวิเคราะห์จำแนกออกเป็นความเที่ยงหรือ reliability กับความตรงหรือ validity ซึ่งมีความหมายดังนี้ค่ะความเที่ยงของผลการวิเคราะห์เนื้อหาหมายถึงความคงที่ในการวิเคราะห์ที่วิเคราะห์ซ้ำแล้วได้ผลเหมือนเดิมสามารถตรวจสอบได้ด้วยการวิเคราะห์ซ้ำแล้วเปรียบเทียบผลการวิเคราะห์ทั้ง2ครั้งว่าแตกต่างกันหรือเหมือนเดิมหรือแหล่งคลาดเคลื่อนของความเที่ยงอาจจะมาจากผู้วิเคราะห์แต่ละคนเช่นการวิเคราะห์เรื่องเดียวกันแต่แปลความเนื้อหาแตกต่างกันเป็นต้นส่วนความตรงของผลการวิเคราะห์เนื้อหาหมายความว่าผลการวิเคราะห์สอดคล้องกับความเป็นจริงมากน้อยเพียงใดพิจารณาจากข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์สอดคล้องกับข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดการจัดกลุ่มเนื้อหาสอดคล้องตรงตามนิยามหรือความหมายหรือไม่เนื้อหาสาระที่นำมาวิเคราะห์มีปริมาณเพียงพอมีความลำเอียงในการคัดเลือกเนื้อหาหรือไม่มีความตรงตามทฤษฎีหลักการหรือข้อเท็จจริงเพียงใดสรุปได้ว่าการวิเคราะห์เนื้อหาเป็นงานที่ต้องอาศัยผู้มีความเชี่ยวชาญในเนื้อหานั้นๆการวิเคราะห์เนื้อหาต้องกำหนดวัตถุประสงค์การวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่าต้องการอะไรทำเพื่ออะไรการวิเคราะห์เนื้อหาต้องเป็นเนื้อหาที่สื่อความหมายได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ลำเอียงผลการวิเคราะห์เนื้อหาต้องได้รับการตรวจสอบทั้งในแง่ความเที่ยงและความตรง